สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Go Wen Go นะครับและคลิปนี้เป็น EP พิเศษครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้เป็นแบรนด์ Ambassador ของ U-Trip แล้วนะครับทุกคนนี่ฮะนี่โอ้ยมีกันหมดเลยใช้จริงไม่ได้หลอกหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมอยู่ครับก็อาจจะสมัครมาใช้ U-Trip กันแล้วครับแต่ก็ยังมีหลายคนนะครับที่ถามเข้ามาว่าแล้วมันดียังไงครับซึ่งคลิปนี้ครับจะมารีวิวการใช้ U-Trip นะครับจากหลายๆประเทศทั่วโลกที่เราเคยไปมาครับแต่ต้องเล่าก่อนครับว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับผมเดินทางไปต่างประเทศนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เลยครับคืออยากให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายมากขึ้นครับอยากใช้จ่ายให้คุ้มค่าที่สุดไม่อยากเสียไปกับค่าธรรมเนียมยิบย่อยต่างๆนานาครับซึ่งส่วนตัวครับผมเนี่ยพก U-Trip นะครับใบนี้นะฮะไปด้วยตลอดครับและในฐานะที่ผมเองนะครับใช้ U-Trip มานานครับการร่วมมือกันครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่บอกเลยว่าไม่ยากนะฮะและส่วนหนึ่งครับที่ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นครับประโยชน์ของการใช้ U-Trip นี่แหละครับที่แทบทุกประเทศที่ผมไปเนี่ยสามารถใช้ U-Trip จ่ายได้หมดเลยนะฮะทั้งเรทดีครับเรทที่ใช่เวลาใช้จ่ายที่ไหนก็มั่นใจครับแถมยังใช้จ่ายครับได้จากทั่วโลกด้วยนะครับซึ่งแต่ละประเทศที่ไปเนี่ยนะครับจะมีวิธีการใช้จ่ายที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางประเทศใช้เงินสดได้บ้างบางประเทศเนี่ยใช้บัตรจ่ายได้ครับหรือบางประเทศเนี่ยก็เป็นสังคมไร้เงินสดไปเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับว่าแต่ละประเทศครับใช้จ่ายเป็นยังไงและการใช้ U-Trip จะง่ายแค่ไหนประเทศแรกนะครับคือประเทศญี่ปุ่นนะครับต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในประเทศที่ฮิตนะครับและคนไทยไปเที่ยวมากที่สุดอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับหลายคนอยากจะรู้นะครับว่าเวลาเราใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับต้องใช้จ่ายยังไงต้องบอกก่อนนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยครับเป็นประเทศที่มีความจำเป็นครับต้องใช้ได้ทั้งบัตรและก็เงินสดหมายความว่าเราไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ทั้ง2อย่างนะครับแต่ถ้าเป็นแบบตามพวกมินิมาร์ทต่างๆนะครับอันนี้ใช้จ่ายด้วยบัตรได้สะดวกมากนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาบัตรไปแตะได้เลยครับเวลาจะซื้อจะช้อปปิ้งอะไรใช่ไหมแต่พวกตามร้านค้านะครับแบบร้านค้ายิบย่อยร้านค้าโลคอลต่างๆหลายร้านครับอันนี้เขาจะไม่รับบัตรนะครับส่วนใหญ่จะรับเป็นเงินสดนะอันนี้เราก็สามารถไปกดที่ตู้ ATM นะครับด้วย U-Trip นะครับได้ฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับในตู้ที่เขาแนะนำนะครับแล้วก็ recommend เอาไว้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรทค่าเงินเยนตอนนี้คุ้มมากนะครับเพราะว่าโอ้โหแบบเวลาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ต้องดูนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้เรทคุ้มจริงนะครับแต่ญี่ปุ่นก็มีการปรับนะครับพวกราคาค่าโรงแรมอะไรต่างๆนานานะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยยังราคาใกล้เคียงเดิมอยู่นะฮะหรือถ้าเราเนี่ยนะครับออกไปนอกเมืองนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าควรแลกเงินสดติดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตามร้านนะครับคุณป้าคุณลุงนะครับส่วนใหญ่เขาใช้เงินสดกันทั้งนั้นนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าเงินเยนนะครับเป็นเรทหนึ่งนะครับที่เราสามารถแลกรอไว้ในแอป U-Trip ได้ด้วยนะครับช่วงไหนที่แบบว่าค่าเงินเยนเนี่ยเขาถูกใช่ไหมเราจะได้รีบเข้าไปช้อนนะครับแบบเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าเอาไว้รอช้อปปิ้งนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่แบบโอ้โหเที่ยวสะดวกก็สนุกมากและนี่คือประเทศแรกครับประเทศที่2นะครับนี่คือประเทศจีนนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ช่วงนี้เนี่ยคนไทยกำลังฮิตนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วนะครับเราสามารถไปเที่ยวได้เลยแล้วจีนนี่คือแบบโอ้โหทุกคนใหญ่มากนะครับมีจุดหมาย destination แบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งมีเซี่ยงไฮ้จะไปฮาร์บินจะไปคุนหมิงเราจะไปฉางซาจะไปอะไรก็ไปได้หมดเลยเต็มไปหมดนะฮะแต่ละที่ไม่เหมือนกันหมดเลยนะฮะแต่จีนอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสังคมไร้เงินสดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะเราจะต้องโหลดแอปเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือ Alipay กับ WeChat Pay นะครับซึ่ง2อันนี้ใช้จ่ายเป็นหลักเราสามารถจะเอาบัตร U-Trip ของเราเนี่ยนะครับผมไปผูกไว้กับ Alipay หรือว่า WeChat Pay ก็ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าสะดวกมากนะครับเพราะว่าทุกที่ของเขาเนี่ยครับส่วนใหญ่เราใช้วิธีการสแกนจ่ายครับหรือไม่ก็ให้เขาเนี่ยสแกนเรานะฮะง่ายมากนะครับบางร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีเราไปเนี่ยครับร้านข้างๆเนี่ยทุกคนถือรถเข็นมาถือของมาขายเขามีให้สแกนหมดแล้วนะครับ Alipay แบบ WeChat Pay มีให้สแกนหมดเลยนะหรือบางที่นะครับถ้าเราไปจ่ายเงินสดเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีเงินทอนแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีเขาไม่พกเงินสดกันเลยนะอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเรียกแท็กซี่ครับสามารถจ่ายผ่านแอปได้ทั้งหมดนะครับร้านอาหารส่วนใหญ่ครับใช้ Alipay WeChat Pay จ่ายได้หมดนะครับหรือเราจะสั่งอาหารนะครับจ่ายแบบผ่านแอป Food Delivery ผมก็เคยลองสั่งมาแล้วนะก็สามารถใช้ U-Trip ครับจ่ายผ่าน Alipay ได้เลยครับเพราะว่าเขามีระบบ Smart Exchange นั่นเองฮะส่วนเงินสดนั้นอาจจะพกไว้นิดหน่อยครับที่ผมแนะนำนะไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับในกรณีที่แบบว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้จริงนะฮะที่ประเทศจีนและนั่นแหละครับคือประเทศจีนประเทศที่2
มาสู่โซนยุโรปกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยการใช้จ่ายจะค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยากไปเที่ยวในโซนฝรั่งเศสตอนนี้ก็แบบว่าโอ้โหโรแมนติกใช่ไหมแต่ก็ระวังเรื่องของขโมยนิดนึงนะเวลาแบบว่าไปไหนมาไหนก็ระวังอิตาลีเองนี่ก็คือเป็นประเทศที่ผมชอบมากนะครับแน่นอนครับต้องระวังเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเอาแบบว่าไปเที่ยวถูกหน่อยเนี่ยคุณอาจจะลองไปแถวแบบออสเตรียประเทศเช็กนะครับผมโอ้ยตรงนั้นสวยมากแล้วก็ราคายังไม่ค่อยแพงนะฮะต้องบอกเลยว่าโดยรวมในยุโรปส่วนใหญ่ครับแน่นอนครับค่าครองชีพสูงนะฮะแต่ถ้าคุณอยากเที่ยวถูกเนี่ยก็ลองไปตามประเทศที่ผมแนะนำดูก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากประหยัดมากขึ้นนะครับนี่แน่นอนฮะค่าเงินยูโรครับเป็นค่าเงินที่เราสามารถแลกรอเก็บไว้ในแอป Utrip ได้ด้วยนะครับแลกรอเก็บไว้ได้เลยครับเข้าแอป Utrip นะครับกดซื้อเก็บเอาไว้ได้เลยนะหรือว่าถ้าใช้จ่ายผ่านบัตรในยุโรปอันนี้ก็ต้องบอกว่าสะดวกครับเพราะว่ายุโรปส่วนใหญ่เนี่ยครับก็จะรับบัตรเกือบทุกที่นะฮะสามารถจ่ายได้ทั้งร้านอาหารร้านค้านะครับซื้อตั๋วรถไฟขึ้นรถประจำทางก็จะมีให้ตื้อนะฮะแต่แนะนำครับว่าอันนี้ก็ยังต้องพกเงินสดไว้ด้วยอีกอยู่ดีเช่นกันนะครับเพราะบางทีคุณอาจจะไปเจอร้านโลคอลจริงๆนะครับตามพื้นที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามแพลนของคุณเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะเจอได้บ้างนะเราสามารถกด ATM นะครับฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมของ Utrip ได้นะครับในตู้ที่เขาแนะนำนะครับยุโรปนะครับในฐานะที่เป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกได้ว่าโซนประเทศที่แบบใช้จ่ายเยอะนะครับอย่างน้อยเราประหยัดเรื่องเรทค่าเงินเรทค่าธรรมเนียมไปก็เที่ยวได้สนุกขึ้นแล้วครับเรามาลองโซนแปลกๆกันบ้างดีกว่านะครับอย่างทวีปแอฟริกานะครับจริงๆผมก็มีไปมาแล้วก็ลองใช้ Utrip แล้วด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า Utrip เนี่ยสามารถใช้จ่ายได้150สกุลเงินทั่วโลกนะครับรวมถึงในแอฟริกาก็สามารถใช้ Utrip ได้นะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยที่เราไปกันมาก็คือตูนิเซียใช่ไหมก็ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในประเทศแอฟริกาเหนือนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับอย่างเช่นมีคอลอสเซียมที่ถูกโลกลืมนะครับมีตั้งแต่โลเคชั่นถ่าย Star Wars นะครับทะเลทรายซาฮารานี่ก็คือแบบโหแบบสวยงามอลังการมากๆนะครับและแน่นอนนะครับว่าที่นี่ก็สามารถใช้ Utrip จ่ายได้เช่นกันอย่างเช่นตอนเราอยู่ในเมืองตูนิสนะครับเมืองหลวงเนี่ยนะฮะร้านอาหารดีๆส่วนใหญ่ครับเราก็สามารถใช้ Utrip จ่ายได้เลยครับเรามีระบบ Smart Exchange อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านท้องถิ่นทั่วไปซื้อของซื้อกาแฟอะไรข้างทางเนี่ยซึ่งแน่นอนครับในแอฟริกาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่นะครับจะใช้บัตรไม่ได้นะครับแต่เราสามารถไปกดเงินสดนะครับจากตู้ ATM ครับของธนาคารที่ร่วมรายการได้ฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นกันครับซึ่งอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนนะครับไปเที่ยวแอฟริกาครับก็บางทีเราจะไปหาแลกเงินตูนิสที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงพอค่าเงินเริ่มแปลกอ่ะบางทีมันมีให้แลกไม่เยอะใช่ไหมครับบางทีเรทก็ค่อนข้างแพงด้วยแต่แน่นอนครับไปกดที่นู่นเราก็ได้เรทราคาดีนะครับผมก็สามารถไปเที่ยวแอฟริกาได้เลยและโซนสุดท้ายนะครับที่เราจะแนะนำทุกคนนะครับนั่นคือโซนฝั่งทวีปอเมริกานะครับโดยเฉพาะในประเทศอเมริกาแล้วก็แคนาดานะต้องบอกว่านี่เป็น2ประเทศนะครับที่เวลาถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยนอกจากตัวเมืองของเขาแล้วเนี่ยธรรมชาติแบบสวยงามอลังการมากอย่างอเมริกานี่ผมไปมาน่าจะเกือบ10ครั้งแล้วนะครับแล้วแต่ละครั้งนี่ก็คือประทับใจนะครับเพราะว่าบริเวณแบบเวลาเราไปขับรถทริปนะครับอเมริกานี่คือสวยงามมากนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจุดที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่ครับร้านค้าเราสามารถใช้บัตรจ่ายได้หมดเลยนะครับอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับแต่อาจจะระวังเรื่องของแบบว่าร้านโลคอลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีบ้างที่ใช้เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นมีแลกติดไว้ด้วยก็ดีครับส่วนแคนาดาก็ไม่ต้องห่วงครับจะคล้ายๆกับอเมริกาครับแคนาดาเองเนี่ยก็มีธรรมชาติที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะครับร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ที่จอดรถขนส่งสาธารณะนะครับสามารถจ่ายได้ด้วยบัตรได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับพกเงินสดไว้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นพอครับอย่าง Utrip นะครับเราสามารถแลกรอเก็บไว้ได้เลยนะครับทั้ง USD นะครับแล้วก็ CAD นะมีให้เลือกรอเก็บในแอป Utrip นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นช่วงไหนนะครับเฮ้ยเรทเงินกำลังดีฮะเราสามารถแลกเก็บไว้ได้เลยสำหรับคนที่จะไปเที่ยวอเมริกาหรือแคนาดานะครับผมก็ต้องถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ Utrip ก็สามารถซัพพอร์ตคุณในการไปเที่ยวได้ด้วยและอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าโซนนั้นค่าครองชีพนะฮะแพงมากนะครับค่าใช้จ่ายแพงนะครับอย่างน้อยเราประหยัดเรื่องค่าธรรมเนียมไปประหยัดเรื่องเรทค่าเงินไปได้นี่ก็ถือว่าช่วยได้พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวอย่าลืมพก Utrip ไว้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือทุกที่จากทั่วโลกครับที่ผมไปแล้วนะครับสามารถใช้ Utrip ได้จริงนะครับและผมเองเนี่ยครับก็ใช้มาหลายปีแล้วครับจนตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ Ambassador แล้วนะครับทุกคนใช้ทั้งเรทที่ใช่มั่นใจใช้ง่ายใช้จ่ายได้ทั่วโลกนะครับแถมไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงด้วยนะครับสามารถใช้จ่ายได้ด้วยเรทที่ดีที่สุดนะครับ150สกุลเงินทั่วโลกครับและยังมีสกุลเงินให้แลกรอเก็บอีก10สกุลเงินด้วยกันนะครับถ้าใครจะไปต้องใช้เงินสดนะครับนี่ฮะเราสามารถไปกดได้ที่ตู้ ATM ครับได้ฟรีกับธนาคารที่เขาแนะนำนะครับแบบไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดด้วยใครยังไม่มีนะครับมันติ Currency
Currency Wallet นะครับที่สามารถแลกสกุลเงินได้เรทดีที่สุดอย่าง Utrip นะครับสมัครไม่ยากเลยนะครับเข้าไปโหลดแอป Utrip นะครับผ่าน App Store หรือว่า Play Store นะฮะแล้วกดจากลิงก์ด้านล่างที่เราแปะไว้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับยืนยันตัวตนผ่านทาง K+ นะครับแล้วก็รอ 5-7 วันทำการบัตรก็จะส่งมาถึงบ้านคุณทันทีไปสมัครกันมาใช้เยอะๆได้เลยนะครับจะไปไหนก็ใช้จ่ายสะดวกครับแถมได้เรทดีที่สุดอีกด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยครับบ๊ายบาย